มื่อวานนี้เนี่ยจุดสูงสุดทำไว้ 2,300แถวบริเวณ37เหรียญนะคะแล้วก็ต่ำสุดเช้านี้นะคะมีลงมาแตะ 2,310เหรียญค่ะต้องรอดูแล้วนะคะว่าจะหลุดโซนบริเวณ 2,300เหรียญที่เรามองกันไว้เนี่ยนะคะได้หรือเปล่านะคะสาเหตุที่ทำให้ในส่วนของราคาทองคำไปยังไม่สุดนะคะก็คือฟื้นได้แค่ในช่วงระยะเล็กๆนะคะเนื่องจากว่าตัวสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยยังคงแข็งค่านะคะกดดันในส่วนของราคาทองคำอยู่ถึงแม้ว่าจะพยายามฟื้นตัวขึ้นในช่วง2-3วันที่ผ่านมาก็ตามนะคะ